นะคะที่สุดแล้วเราก็ผ่านวันที่18มิถุนายนไปโดยที่4คดีความที่หลายคนอาจจะเคยมองว่ามันอาจจะมีความเชื่อมโยงกันเป็นเกมการเมืองที่จะพลิกกระดานการเมืองไทยผ่านพ้นไปโดยปกติซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะใช้คำว่าปกติได้หรือเปล่านะคะหรือว่าจริงๆตอนนี้เรากำลังอยู่ในสุญญากาศการเมืองไทยหรือเปล่าแล้วการเมืองไทยหลังจากนี้มันวางใจได้หรือยังหรือว่ายังมีปมไหนที่เราจะต้องวิเคราะห์และจับตาต่อนะคะวันนี้เราจะวิเคราะห์พูดคุยกับแขกรับเชิญ2ท่านนะคะท่านแรกค่ะรองศาสตราจารย์ดร.โอรานถิ่นบางเตียวนะคะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะตอนนี้อยู่กับดิฉันแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับและอีกท่านหนึ่งนะคะจะคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยนะคะอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีอาจารย์ครับครับสวัสดีทั้ง2ท่านครับค่ะอาจารย์ยุทธพรตอนนี้ที่ฉันอยู่กับอาจารย์โอรานด้วยนะคะแต่ว่าในช่วงแรกจะขออนุญาตสัมภาษณ์พูดคุยกับอาจารย์ยุทธพรก่อนอยากจะให้วิเคราะห์ฉากทัศน์การเมืองหลังจากที่เราผ่านวันที่18มิถุนายนซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีคนวิเคราะห์ดักหน้าดักหลังวันนี้มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนพลิกกระดานการเมืองไทยแต่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้มันก็ผ่านพ้นไปโดยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยในแต่ละคดีอาจารย์วิเคราะห์ยังไงได้บ้างคะผมไม่เคยเชื่อนะครับในทฤษฎีสามลมตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับเพราะผมคิดว่าตรงนี้มันก็คือการสร้างกระแสนะครับโดยใช้จินตนาการในการเมืองอะไรต่างๆก็ตามเพื่อหวังผลต่อเสถียรภาพทางการเมืองแล้วก็อาศัยช่องว่างนะครับต่างๆเพื่อที่อาจจะแทรกตัวเข้ามาในทางอำนาจได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแน่นอนแล้วครับว่าเรื่องประเด็นดีลลับอะไรต่างๆเหล่านี้ก็มีคนเชื่อกันมาอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่ามีความพยายามในการประติดประต่อเหตุการณ์ในการเมืองอะไรเหล่านี้ขึ้นมานะแต่ผมเชื่อตรงนี้เนี่ยที่มันเกิดขึ้นในวันที่18มิถุนายนเนี่ยเพราะว่าเกิดขึ้นจากการเลื่อนนะครับต่างๆของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะมาตรงกันในวันที่18ทั้งหมดนะแล้วก็ยังบวกอีกหนึ่งก็คือคดีของคุณทักษิณนะครับที่ศาลยุติธรรมนะครับอันนั้นในเรื่องของคดีมาตรา112นะครับตอนนี้การที่ศาลรัฐธรรมนูญเลื่อนเนี่ยเราคงต้องลงไปดูนะครับว่าการเลื่อนดังกล่าวนั้นเนี่ยศาลเลื่อนเพื่อพิจารณานะครับจะมีเพียงแค่คดีเดียวเท่านั้นที่ศาลนัดนั่งอ่านคำวินิจฉัยก็คือคดีเรื่องของกฎหมายเลือกตั้งเลือกสวซึ่งกระบวนการตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทำให้มีเรื่องของการที่จะตัดสินนะในทั้ง3+1เนี่ยนะครับคดีก็คือเรื่องเดียวเท่านั้นเมื่อวานนะครับเพราะนั้นเนี่ยอีก2เรื่องนะครับก็ยังคงต้องดูต่อไปนะครับว่าศาลได้ส่งพยานหลักฐานแล้วจะเป็นอย่างไรในคดีของคุณเศรษฐาแล้วก็คดีของพรรคก้าวไกลนะครับแต่ดังนั้นเนี่ยวันนี้ความชัดเจนมันก็ค่อยๆคลี่คลายไปทีละเรื่องแต่เช่นเรื่องแรกที่ชัดเจนมากที่สุดนั้นก็คือเรื่องสวแต่ก็เท่ากับว่าทุกอย่างเดินหน้าต่อได้นะครับการเลือกสวก็เดินหน้าต่อไปในขณะที่เรื่องคุณทักษิณนะครับศาลอาจจะประทับรับฟ้องนะครับแต่นั่นก็จะต้องสู้คดีกันต่อนะครับอีก3 ศาลแล้วก็ในเบื้องต้นก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือว่าได้รับการประกันตัวออกไปแล้วก็อันนี้ก็คือสิ่งที่คลี่คลายไปบางส่วนแล้วเพราะนั้นยังเหลืออีก2คดีนะครับที่จะต้องดูต่อแต่ก็ต้องยอมรับว่า2คดีนี้เป็น2คดีที่มีความสำคัญกันเมื่อจะเป็นคดีที่นายกเศรษฐานะครับถ้าจะต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะต้องจัดตั้งรัฐบาลใหม่ไหมและพรรคก้าวไกลนะครับถ้ามีเหตุที่ต้องนำไปสู่การยุบพรรคนะครับกระบวนการหลังจากการยุบพรรคแล้วนะครับจะเกิดการเคลื่อนย้ายของสสสลับขั้วสลับค่ายอะไรกันหรือไม่อันนี้คือสิ่งที่2คดีนี้มีความสัมพันธ์ซึ่งเราต้องดูกันต่อไปนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือการเดินหน้าเชิงรุกของคุณทักษิณนะครับซึ่งเชื่อว่าหลังจากที่ได้รับการประกันตัวนั้นคุณทักษิณยังคงเดินหน้าเชิงรุกต่อนะครับก่อนหน้านี้ก็ไปที่ปทุมธานีไปที่นนทบุรีมีการประกาศถึงเรื่องของคนบ้านอยู่ในป่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะหลังจากนี้เราคงจะเห็นคุณทักษิณเดินหน้าต่อนะครับแล้วก็ล่าสุดก็มีข่าวว่าจะไปในพื้นที่นครปฐมอีกนะครับอันนี้คือโจทย์ที่เราคงจะได้เห็นการเดินหน้าในบทบาทของคุณทักษิณต่อไปครับค่ะอาจารย์คิดว่าการที่คุณทักษิณเปิดหน้าแล้วพูดถึงคนในป่าว่าทำให้การเมืองมันวุ่นวายเนี่ยมันจะกระทบกับความสัมพันธ์ในพรรคร่วมรัฐบาลไหมคะผมคิดว่าตรงนี้มีโอกาสอยู่แล้วครับที่เราอาจจะได้เห็นปรากฏการณ์ที่ผมใช้คำว่า1 พรรค 2 ระบบ1 พรรค 2 ระบบก็คือเราอาจจะเห็นพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเนี่ยอยู่ในพรรคเดียวกันนะครับแต่ว่ามี2 ระบบระบบหนึ่งก็ยังคงอยู่สนับสนุนรัฐบาลกันต่ออีกระบบหนึ่งอาจจะเรียกว่าไม่ได้รับความสำคัญนะครับแม้ว่าจะอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันแล้วก็ในขณะเดียวกันเราอาจจะได้เห็น1 พรรค 2 ระบบในฝ่ายค้านด้วยนะครับเพราะอาจจะมีบางพรรคที่ส่วนหนึ่งเขาก็อยากจะร่วมรัฐบาลอยู่อีกส่วนก็บอกว่าไม่อยากร่วมรัฐบาลอย่างนี้นะครับ
นั้นตรงนี้ก็จะเป็นปรากฏการณ์แปลกใหม่อีกนะครับหลังจากนี้ครับอาจารย์คะคำว่า1 พรรค 2 ระบบเนี่ยฟังดูมันดูแปลกพอสมควรแต่ดิฉันนึกภาพตามแล้วเราพอนึกภาพออกนะคะอาจารย์คิดว่าในทางการเมืองเนี่ยมันจะทำให้เกิดความวุ่นวายไหมหรือนี่แหละที่มันจะทำให้การเมืองไทยมันเดินต่อไปข้างหน้าได้คือ1 พรรค 2 ระบบที่ว่าเนี่ยนะครับถามว่าเกิดความวุ่นวายทางการเมืองไหมก็คงจะเกิดความวุ่นวายในพรรคนั้นๆมากกว่านะครับแต่ว่าจะส่งผลต่อภาพใหญ่การเมืองคงไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าในฝากฝั่งรัฐบาลในวันนี้ก็มีถึง314 เสียงนะครับ314 เสียงเนี่ยในพรรคขนาดกลางพรรค1 พรรคนะครับ30-40 ที่นั่งเนี่ยถ้าออกไปสักพรรคหนึ่งเนี่ยรัฐบาลก็ยังไปต่อได้นะครับในขณะเดียวกันนะถึงอย่างไรก็ตามผมเชื่อคงไม่มีพรรคไหนออกแต่ว่าจะเป็นลักษณะที่ว่าไม่ได้รับการให้ความสำคัญในบางปีกบางมุ้งนะครับของพรรคนะแล้วก็ในบางปีกบางมุ้งนะครับก็ยังสนับสนุนรัฐบาลแล้วก็อาจจะมีตำแหน่งแห่งที่อย่างไรรัฐบาลต่อนะครับเพราะฉะนั้นถึงเรียกว่าเป็น1 พรรค 2 ระบบครับค่ะอาจารย์คะณตอนนี้เนี่ยถือว่าการเมืองไทยอยู่ในช่วงสุญญากาศไหมคะเพราะอย่างคดีของนายกเศรษฐาเมื่อศาลยังไม่ได้พิจารณาก็แปลว่าตัวของคุณเศรษฐาเองก็ยังไม่ได้หายใจทั่วท้องถูกไหมครับแน่นอนคุณเศรษฐาอยู่ในความเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่เป็นความเสี่ยงคุณเศรษฐานั้นเนี่ยมันก็เป็นประเด็นในเชิงนามธรรมด้วยคือในประเด็นเรื่องคุณเศรษฐาเนี่ยมันมี2 ส่วนที่1คือเรื่องกฎหมายนะครับคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของความเป็นรัฐมนตรีในเรื่องการเสนอชื่อคุณพิชิตนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่ามีความชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามต่างๆไม่ได้เป็นปัญหาอะไรในทางกฎหมายแล้วก็มีการดำเนินการตามขั้นตอนที่ครบถ้วนทั้งหมดนะครับเช่นการให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับตรวจสอบส่งเรื่องไปตรวจสอบที่กฤษฎีกาต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะครับที่จะเป็นปัญหาก็คือความพยายามในการหยิบจับเรื่องของจริยธรรมเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือความเป็นธรรมธรรมนะแล้วก็จะไปตีความอะไรยังไงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้อย่างกว้างขวางนะครับเพราะอันนี้คือโจทย์ที่ยังคงเป็นประเด็นที่น่ากังวลสำหรับคุณเศรษฐาแต่อย่างไรก็ดีผมยังให้น้ำหนักกับด้านที่คุณเศรษฐาน่าจะได้ไปต่อมากกว่าครับผลการพิจารณาที่ออกมาอาจารย์ถือว่าเกินความคาดหมายไหมคะบางคนมองว่าจริงๆแล้วคดีของท่านนายกเศรษฐาไม่น่าจะต้องใช้เวลาในการพิจารณามากเพราะมันก็เป็นการพิจารณาข้อกฎหมายเท่านั้นว่าฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมคืออะไรการไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์คืออะไรแต่ณตอนนี้เนี่ยศาลก็เลื่อนไปนะคะเป็นวันที่เข้าใจว่าเป็นวันที่10 กรกฎาคมและ10 กรกฎาคมเนี่ยศาลก็ยังไม่ได้อ่านคำวินิจฉัยด้วยนะคะผมไม่เกินความคาดหมายเลยครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยในส่วนของคดีคุณเศรษฐากับคดีพรรคก้าวไกลนั้นศาลได้มีคำสั่งให้ส่งบัญชีระบุพยานหลักฐานในวันที่17 มิถุนายนนะซึ่งนั่นหมายว่าเพียงระยะเวลาต่อมาคืออีก1 วันวันที่18เนี่ยไม่มีทางที่ศาลจะพิจารณาได้เสร็จอยู่แล้วนะครับแล้วก็กระบวนการเหล่านี้ก็ต้องใช้เวลานะครับเพราะนั้น2 คดีนี้ที่มีการให้สืบพยานต่อเนี่ยอันนี้ไม่ได้เป็นที่เหนือความคาดหมายสำหรับผมเลยนะแล้วก็ในส่วนของคุณเศรษฐาอย่าลืมว่ายังไม่ได้มีการสืบพยานที่คุณเศรษฐานั้นได้อ้างนะครับซึ่งล่าสุดก็ปรากฏออกมาแล้วว่าจะเป็นเลขาธิการคณะรัฐมนตรีที่จะไปเป็นพยานนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันในฝั่งของผู้ร้องนะครับก็มีการยื่นบัญชีพยานในบัญชีไม่ได้สืบเลยครับเพราะนั้นเนี่ยก็คงไม่แปลกที่ศาลก็ยังพิจารณาอยู่ยังไม่นัดตัดสินนะครับค่ะแล้วกรณีของพรรคก้าวไกลล่ะคะอาจารย์คิดว่าการที่ศาลขยายเวลาไปแล้วก็สั่งให้ไปเอาสำนวนคดีล้มล้างการปกครองมารวมในสำนวนคดีนี้ด้วยเนี่ยอันนี้มันจะทำให้พรรคก้าวไกลบางสำนักอาจจะพาดหัวข่าวว่าพรรคก้าวไกลหนาวบางสำนักมองว่าพรรคก้าวไกลหายใจได้อีกท่อหนึ่งอาจารย์มองในมุมไหนได้คะผมว่ามีความน่ากังวลสูงมากสำหรับพรรคก้าวไกลเพราะว่าสิ่งที่อยู่ในคำสั่งศาลนะครับศาลมีพูดเอาไว้1 เรื่องด้วยก็คือว่าให้ไปเอาพยานหลักฐานในคดีที่3/2567คือคดีล้มล้างการปกครองมาตรา49เนี่ยมาใช้นะครับในคดีนี้นะซึ่งตรงนี้มันไปตรงกับ1 ใน 9 ข้อที่เป็นข้อต่อสู้ของพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งพรรคก้าวไกลนี้เนี่ยได้ต่อสู้ไว้ว่าพยานหลักฐานในคดีก่อนเนี่ยจะมาใช้กับคดีนี้เนี่ยไม่ได้นะครับแต่ล่าสุดศาลเนี่ยได้มีคำสั่งว่าให้หยิบจับเอามาใช้ในคดีนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็หมายความว่ามีความเสี่ยงครับที่ศาลอาจจะไม่ได้สืบพยานอะไรมากมายกว่านี้แล้วเพราะว่ามีพยานหลักฐานที่ครบถ้วนแล้วแล้วก็อาจจะมีการนัดพิจารณาในเรื่องคดีพรรคก้าวไกลนี้อีกไม่นานนี้ครับค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ยุทธพรมากนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมวิเคราะห์แลกเปลี่ยนกันนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ ครับ ค่ะ สวั อา ส จา ดี รย์ ครับ ยุทธพรอิสระชัยนะคะอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อาจารย์โอรานมองเห็นหรือว่าต่างจากอาจารย์ยุทธพรยังไงบ้างคะ คือโดยภาพรวมนะครับก็เห็นคล้อยกับอาจารย์ยุทธพรนะครับว่านะครับวันที่ 18เนี่ยนะมันดูทุกอย่างมันราบรื่นครับแต่สำหรับผมอาจจะมีนัยยะนะครับในทางการเมืองที่นะครับสนใจว่ามันมีความพยายามทำให้เกิดความราบรื่นนะครับแต่มันก็ยังมีความอึมครึมกันอยู่ แต่ภายใต้ความอึมครึมเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับลักษณะของพลังอำนาจ3ฝ่ายนะครับที่ดำรงอยู่นะหนึ่งนะครับความได้เปรียบของฝ่ายเพื่อไทยและคุณทักษิณนะครับที่คดีต่างๆ ถึงแม้ว่านะครับของคดีคุณเศรษฐา ยังไม่ตัดสินยังไม่วินิจฉัยแต่ถ้าดูแล้วมันยังมีโอกาสไปต่อได้นะครับกรณีของคุณทักษิณถึงแม้ว่าจะนะครับโดนประทับรับฟ้องนะครับแต่ก็ยังมีโอกาสสู้ในกระบวนการชั้นศาลถึง3 ศาลนะครับแน่นอนนะหลายคนอาจจะมองว่านี่คือการพัฒนาการเอาไว้คุณทักษิณไว้กับมาตรา112แต่ด้านหนึ่งก็เป็นหลักประกันให้กับคุณทักษิณเช่นเดียวกันว่านะครับคนที่สร้างดีลหรือว่าสร้างเงื่อนไขเนี่ยสบายใจได้ว่าคุณทักษิณอย่างไรเสียก็ยังจะไม่ร่วมมือกับก้าวไกลเพราะสถานการณ์ของก้าวไกลก็ดูนะครับน่าจะมีวิกฤตที่สุดในขณะที่เราก็เห็นกลุ่มหนึ่งที่นะครับน่าจะพ่ายแพ้ในเกมแล้วก็คือกลุ่มคนที่ถูกเรียกว่ากลุ่มคนในป่าถ้าดูแล้วความสัมพันธ์เห็นชัดมากนะครับว่าหลายๆอย่างที่เขาคาดหวังเอาไว้อย่างเช่นกรณีนะครับการเลือกสวนะครับถ้าเป็นโมฆะมันก็ทำให้สวชุดนี้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ต่อแต่ถ้าไม่เป็นโมฆะไม่ว่ากระบวนการนะครับการเลือกจะมีข้อวิพากษ์วิจารณ์จะมีหลักฐานการหัวจะมีหลักฐานอะไรหลายๆอย่างแต่มันก็สามารถผ่านไปได้ปล่อยให้ความค้างคาใจนั้นเป็นเรื่องของประชาชนแต่ถ้าผลของสวเนี่ยเป็นไปตามความคาดหมายการประเมินจริงๆเป็นสวของพรรคการเมืองเป็นสวของนะครับบ้านใหญ่เนี่ยเราก็รู้ว่าต่อไปเนี่ยองคาพยพทางการเมืองเนี่ยนะครับจะอยู่ที่คุณทักษิณทั้งหมดซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าฟังว่าอยู่ตรงไหนบ้างคือมันเป็นความจำเป็นนะภายใต้โครงสร้างอำนาจนะครับ2 ข้าง3 ขั้วแบบเนี้ยดิวหลักเขาก็กลัวว่าเพื่อไทยจะจับมือกับก้าวไกลแต่ในขณะเดียวกันถ้าให้อำนาจปล่อยไปที่คนในป่าเนี่ยกลเกมทางการเมืองคนในป่าสามารถที่จะเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนข้างได้แต่หลักใจความก็คือคนในป่าจะครองใจประชาชนได้หรือไม่นี่คือสิ่งที่มันทำให้อำนาจเก่าที่เขากังวลใจเรื่องนี้เขากลัวก้าวไกลเขากังวลใจแต่ถ้าปล่อยให้อำนาจไปอยู่ในคนในป่าเนี่ยจะประคับประคองอำนาจยังไงถ้าประคับประคองไม่ได้มันล้มคลืนกันหมดเวลานี้คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับที่เขาก็ไม่ได้ไว้ใจนะแต่เขาไม่มีทางเลือกที่จะหาคนอื่นมาแทนที่ในสมการนะครับที่มันซับซ้อนทางการเมืองตรงนี้ได้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ